สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Inspire Station สถานีเติมพลังชีวิตจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงแหล่งรวมแรงบันดาลใจให้คุณในทุกๆวันถ้าคุณผู้ฟังพร้อมแล้วเชิญรับฟังเนื้อหาได้เลยครับหลายคนคิดว่าความสำเร็จมาจากพรสวรรค์หรือโชคช่วยแต่ความจริงแล้ววินัยคือหนึ่งในปัจจัยสำคัญที่สุดที่นำไปสู่ความสำเร็จได้อย่างแท้จริงงานวิจัยอย่างชี้ได้ว่าความมีวินัยเป็นตัวบ่งชี้ความสำเร็จที่แข็งแกร่งยิ่งกว่าความฉลาดเสียอีกนอกจากวินัยแล้วการตั้งเป้าหมายอย่างชัดเจนก็เป็นขั้นตอนสำคัญที่จะนำเราไปสู่ความสำเร็จในชีวิตได้เช่นกันการตั้งเป้าหมายที่ถูกวิธีจะช่วยสร้างแรงบันดาลใจและเพิ่มพลังให้เรามุ่งมั่นไปสู่ความสำเร็จได้มากขึ้นและในวิดีโอนี้คุณจะได้เรียนรู้วิธีฝึกวินัยและการตั้งเป้าหมายในชีวิตอย่างมีประสิทธิภาพเพื่อให้ก้าวไปสู่ความสำเร็จในแบบของคุณเองเป้าหมายคือเชื้อเพลิงของความสำเร็จเพราะในทุกการเดินทางของชีวิตไม่มีอะไรจะสำคัญไปกว่าการรู้ว่าเรากำลังจะไปที่ไหนเป้าหมายเปรียบได้กับเข็มทิศที่กำหนดทิศทางให้กับเรือกลางทะเลกว้างต่อให้เรือจะใหญ่หรือแข็งแรงเพียงใดหากไม่มีทิศทางก็ไม่มีวันไปถึงฝั่งฉันใดชีวิตคนเราก็ฉันนั้นต่อให้มีความสามารถมีความรู้หรือมีโอกาสมากมายแค่ไหนหากไม่มีเป้าหมายที่ชัดเจนก็อาจเพียงแค่หมุนวนอยู่กับที่หรือเดินทางไปในเส้นทางที่ไม่ได้นำไปสู่ความสำเร็จที่แท้จริงเป้าหมายคือภาพในอนาคตที่เราปรารถนาให้เป็นจริงมันคือการวางจุดหมายปลายทางของชีวิตเป็นสิ่งที่ทำให้เรามีพลังในการตื่นเช้ามีเหตุผลในการต่อสู้กับความยากลำบากและมีแรงบันดาลใจในการลงมือทำเป้าหมายจึงเป็นมากกว่าความฝันเพราะมันเป็นฝันที่ถูกแปลงให้กลายเป็นทิศทางเป้าหมายที่แท้จริงจะชัดเจนพอที่จะทำให้เรารู้ว่าควรเริ่มจากตรงไหนและต้องข้ามผ่านอะไรบ้างเพื่อไปให้ถึงรูปแบบของเป้าหมายในชีวิตมีหลากหลายบางคนมีเป้าหมายในเรื่องการเงินอยากมีรายได้มั่นคงมีอิสระทางการเงินบางคนตั้งเป้าเรื่องสุขภาพอยากมีร่างกายแข็งแรงมีพลังในการใช้ชีวิตบางคนมุ่งไปที่ความสำเร็จทางอาชีพการสร้างผลงานการเป็นผู้นำหรือการมีธุรกิจเป็นของตัวเองบางคนอยากสร้างครอบครัวที่อบอุ่นมีความรักที่มั่นคงหรือแม้แต่เป้าหมายด้านจิตใจเช่นการมีความสุขจากภายในการฝึกสติหรือการบรรลุความสงบของชีวิตเป้าหมายของแต่ละคนจึงไม่จำเป็นต้องเหมือนกันและไม่มีคำว่าเล็กหรือใหญ่เกินไปมีเพียงคำถามว่าเป้าหมายนั้นมีความหมายกับเรามากพอหรือไม่ผู้ที่มีหน้าที่กำหนดเป้าหมายของชีวิตไม่ใช่ใครอื่นนอกจากตัวเราเองไม่มีใครรู้ว่าอะไรคือสิ่งที่ทำให้เรามีความสุขจริงไม่มีใครสามารถตัดสินแทนเราได้ว่าชีวิตที่สมบูรณ์ควรเป็นแบบใดเป้าหมายจึงไม่ควรเป็นสิ่งที่สังคมบังคับหรือเป็นเพียงการตามคนอื่นแต่ควรเป็นสิ่งที่ออกมาจากใจอย่างแท้จริงเป้าหมายที่ตั้งเพราะแรงกดดันจากภายนอกมักจะหมดไฟเร็วแต่เป้าหมายที่ตั้งจากข้างในจะกลายเป็นพลังไม่รู้จบเมื่อเรามีเป้าหมายที่ชัดมันจะกลายเป็นเชื้อเพลิงของความสำเร็จเพราะเราจะรู้ว่าเราต้องทำอะไรเราจะจัดลำดับความสำคัญของชีวิตได้ดีขึ้นเราจะกล้าปฏิเสธสิ่งที่ไม่สอดคล้องกับทางเดินของเราและเราจะอดทนกับความลำบากได้มากกว่าคนที่ไม่รู้ว่าทำไปเพื่ออะไรเป้าหมายที่ชัดเจนยังช่วยดึงศักยภาพในตัวเราออกมาอย่างน่าอัศจรรย์เพราะเมื่อเรารู้ว่ากำลังจะไปที่ไหนเราก็จะเริ่มมองเห็นวิธีที่จะไปถึงได้ง่ายขึ้นมีผลการศึกษาจากมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งในต่างประเทศที่ทำการวิจัยในกลุ่มนักศึกษาที่เรียนจบไปแล้วในระยะเวลาหลายปีโดยแบ่งนักศึกษาออกเป็นกลุ่มตามความชัดเจนของเป้าหมายในชีวิตผลปรากฏว่ากลุ่มที่มีการเขียนเป้าหมายไว้อย่างชัดเจนมีแนวโน้มประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานรายได้และคุณภาพชีวิตสูงกว่ากลุ่มที่ไม่มีการตั้งเป้าหมายอย่างชัดเจนอย่างเห็นได้ชัดทั้งนี้ไม่ได้หมายความว่าทุกคนต้องมีเป้าหมายยิ่งใหญ่แต่การมีเป้าหมายแม้เพียงเรื่องเล็กๆก็ยังทำให้ชีวิตมีทิศทางที่มั่นคงกว่าการไม่มีเป้าหมายเลยคนส่วนใหญ่ในโลกนี้ยังไม่มีเป้าหมายชีวิตที่ชัดเจนมีเพียงคนส่วนน้อยเท่านั้นที่รู้ว่าตัวเองต้องการอะไรอย่างแท้จริง
หลายคนปล่อยให้ชีวิตพัดไปตามกระแสสะดุ้ตื่นตอนอายุมากแล้วว่าได้เดินห่างจากสิ่งที่ใจปรารถนาไปไกลมากจึงไม่ใช่เรื่องแปลกที่ผู้คนมากมายรู้สึกเหนื่อยเบื่อและหมดแรงเพราะพวกเขากำลังใช้ชีวิตโดยไม่มีเชื้อเพลิงอย่างแท้จริงขาดการเติมเต็มภายในขาดเป้าหมายที่จะปลุกไฟในใจให้ลุกโชนเชื้อเพลิงของความสำเร็จจึงไม่ได้มาจากโชคหรือโอกาสแต่เริ่มต้นจากภายในใจที่มีเป้าหมายชัดเจนก่อนจากนั้นค่อยเสริมด้วยความพยายามความมีวินัยการลงมือทำและการไม่ยอมแพ้กลางทางเป้าหมายจึงเปรียบเสมือนน้ำมันที่เติมในเครื่องยนต์เมื่อมีแล้วเครื่องยนต์จะเริ่มทำงานและพาเราวิ่งไปข้างหน้ายิ่งเป้าหมายชัดเครื่องยนต์ก็ยิ่งทำงานได้ดีขึ้นและยิ่งเราดูแลเป้าหมายของเราให้ต่อเนื่องเชื้อเพลิงนี้ก็จะไม่มีวันหมดรูปแบบของเชื้อเพลิงแห่งความสำเร็จจึงประกอบด้วยหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นเป้าหมายที่มีความหมายการมีแผนการที่ชัดเจนการเชื่อมั่นในตนเองการหมั่นทบทวนเป้าหมายสม่ำเสมอและการลงมือทำในทุกวันอย่างไม่ละทิ้งเชื้อเพลิงเหล่านี้ไม่ใช่สิ่งที่ซื้อหาได้จากภายนอกแต่สร้างขึ้นจากข้างในทั้งหมดและเมื่อสร้างได้แล้วไม่มีสิ่งใดบนโลกที่จะหยุดคนที่มีเป้าหมายชัดเจนได้ชีวิตที่มีเป้าหมายไม่เพียงแต่จะสำเร็จในรูปธรรมแต่ยังทำให้เรารู้สึกว่าได้มีชีวิตอยู่อย่างแท้จริงเพราะทุกย่างก้าวมีความหมายทุกการเหนื่อยมีคุณค่าและทุกสิ่งที่ทำล้วนเชื่อมโยงกับสิ่งที่เราต้องการในหัวใจอย่างลึกซึ้งเป้าหมายจึงไม่ใช่แค่เชื้อเพลิงของความสำเร็จแต่คือพลังแห่งการมีชีวิตที่มีคุณค่าในทุกวินาทีของการเดินทางวินัยเปรียบเสมือนกุญแจสำคัญที่ช่วยปลดล็อกประตูแห่งความสำเร็จของเราได้ความหมายของคำว่ากุญแจสู่วินัยในที่นี้คือการที่ความมีวินัยกลายเป็นเครื่องมือหลักในการเปิดทางไปสู่เป้าหมายที่เราต้องการจะบรรลุเปรียบได้กับกุญแจที่ไขประตูที่ปิดตายอยู่ให้เปิดออกเมื่อเรามีวินัยในการลงมือทำสิ่งต่างๆอย่างสม่ำเสมอแม้ในช่วงเวลาสั้นๆเช่นเพียง7 วันเราจะพบว่าหลายๆเป้าหมายที่เคยมองว่ายากหรือไกลตัวเริ่มมีความเป็นไปได้และใกล้ความจริงมากขึ้นคำว่ากุญแจถูกนำมาเปรียบเทียบกับวินัยเพราะกุญแจเป็นสัญลักษณ์ของเครื่องมือที่ไขปัญหาและอุปสรรคกุญแจ1 ดอกสามารถเปิดประตูหรือหีบสมบัติที่เก็บซ่อนสิ่งมีค่าไว้ได้ชั้นใดวินัยก็ฉันนั้นสามารถไขเปิดศักยภาพและโอกาสในตัวเราให้ก้าวออกมาสู่ความสำเร็จที่ต้องการได้หลายคนอาจมองว่าวินัยเป็นข้อจำกัดที่ทำให้ชีวิตเคร่งครัดเกินไปแต่แท้จริงแล้ววินัยคืออาวุธลับหรือกุญแจวิเศษที่จะปลดปล่อยเราให้เป็นอิสระจากความเกียจคร้านและความเฉื่อยชาเมื่อลงมือทำสิ่งใดด้วยวินัยเราจะไม่ปล่อยให้ความรู้สึกขี้เกียจหรือความท้อแท้มาฉุดรั้งเปรียบเหมือนมีแม่กุญแจล็อกความฝันเราไว้การมีวินัยจึงเป็นการใช้ลูกกุญแจที่อยู่ในมือเราปลดล็อกความฝันและเป้าหมายนั้นออกมาการปลดล็อกเป้าหมายใน7 วันด้วยวินัยทำได้อย่างไรเคล็ดลับอยู่ที่การทุ่มเททำสิ่งเล็กๆน้อยๆอย่างต่อเนื่องทุกวันจนครบสัปดาห์แม้7 วันจะเป็นเวลาที่ไม่นานแต่ถ้าเราโฟกัสเป้าหมายอย่างจริงจังและมีวินัยกับตัวเองในทุกๆวันผลลัพธ์ที่ได้อาจทำให้เราประหลาดใจยกตัวอย่างคนที่มีเป้าหมายอย่างพัฒนาตนเองเช่นการอ่านหนังสือที่มีประโยชน์สักเล่มหากเขาจัดสรรเวลาหลังเลิกงานวันละ1 ชั่วโมงเพื่อเรียนรู้หรืออ่านหนังสืออย่างมีวินัยติดต่อกันตลอด1 สัปดาห์เขาจะพบว่าตนเองมีความรู้เพิ่มขึ้นอย่างชัดเจนสิ่งเหล่านี้คือการปลดล็อกตัวเองขั้นแรกที่เกิดขึ้นภายในเวลาเพียง7 วันแน่นอนว่าการจะพิชิตเป้าหมายใหญ่ในชีวิตอาจต้องใช้เวลามากกว่า7 วันแต่การที่เราบังคับตัวเองให้มีวินัยได้แม้ช่วงสั้นๆนั้นเปรียบเสมือนการไขกุญแจดอกแรกที่ขังศักยภาพของเราไว้เมื่อผ่านสัปดาห์แรกไปแล้วเราจะรู้สึกได้ถึงพลังใจที่เพิ่มขึ้นเพราะเราได้พิสูจน์กับตัวเองว่าเราทำได้ความสำเร็จเล็กๆที่เกิดจากวินัยในช่วง7 วันจะกลายเป็นแรงผลักดันให้เรามุ่งมั่นทำต่อไปในระยะยาวเพื่อไปสู่เป้าหมายใหญ่ที่ตั้งไว้ทัศนคติของเราก็จะเปลี่ยนไป
เมื่อเรามีวินัยเราจะเลิกผัดวันประกันพรุ่งและจัดการสิ่งต่างๆรอบตัวได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นการลงมือทำด้วยวินัยทุกวันทำให้เรารู้ว่าอะไรควรทำก่อนหลังและอะไรที่สำคัญจริงๆต่อเป้าหมายชีวิตวินัยไม่ใช่พรสวรรค์ที่มีมาตั้งแต่เกิดแต่เป็นคุณสมบัติที่ทุกคนสร้างขึ้นได้คนที่ประสบความสำเร็จระดับโลกหลายคนพูดตรงกันว่าวินัยคือกุญแจสู่ความสำเร็จของพวกเขาแรงบันดาลใจหรือโชคอาจมีบทบาทเพียงช่วงสั้นๆแต่สิ่งที่พาความฝันไปถึงเส้นชัยจริงๆคือลงมือทำอย่างมีวินัยสม่ำเสมอตัวอย่างที่เห็นได้ชัดคือโทมัส เอดิสันผู้ประดิษฐ์หลอดไฟฟ้าเอดิสันทดลองซ้ำแล้วซ้ำเล่าหลายพันครั้งกว่าจะสร้างหลอดไฟดวงแรกได้สำเร็จหากเขาขาดวินัยและความพยายามยอมแพ้ไปเสียก่อนเราคงไม่มีแสงไฟใช้กันอย่างสะดวกสบายเช่นทุกวันนี้เช่นเดียวกับนักวิทยาศาสตร์ผู้ค้นพบยาเพนิซิลลินซึ่งช่วยรักษาชีวิตคนนับล้านการค้นพบครั้งยิ่งใหญ่เหล่านั้นเกิดขึ้นได้เพราะความมีวินัยในการทดลองและไม่ท้อถอยในอุปสรรคที่พบในแวดวงกีฬาก็เช่นกันวินัยคือปัจจัยที่แบ่งแยกระหว่างผู้ที่ไปถึงเป้าหมายกับผู้ที่ล้มเลิกกลางคันนักกีฬาระดับโลกหลายคนมีตารางชีวิตที่เคร่งครัดฝึกซ้อมทุกวันไม่เคยขาดตัวอย่างที่น่าประทับใจคือน้องเมรัชนกอินทนนท์นักแบดมินตันสาวไทยที่ก้าวขึ้นเป็นแชมป์โลกได้ตั้งแต่อายุเพียง 18 ปีเบื้องหลังความสำเร็จนั้นคือการฝึกฝนอย่างมีวินัยมาตั้งแต่วัยเด็กไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคผู้บริหารและนักธุรกิจชั้นนำอย่างวิกรมกรมดิษฐ์ยังเคยกล่าวยกย่องน้องเมย์ว่าความมุ่งมั่นอดทนและมีวินัยของเธอคือแบบอย่างที่เยาวชนควรเอาเป็นแบบอย่างเพราะคำว่าวินัยทำให้คนธรรมดาสามารถสร้างผลงานและสามารถยืนระยะอยู่ในระดับโลกได้นานกว่าคนไม่มีวินัยความมีวินัยในการทำสิ่งที่รักอย่างต่อเนื่องเป็นกุญแจที่ปลดล็อกศักยภาพของน้องเมย์จนกลายเป็นยอดนักกีฬาและเรื่องราวของเธอก็ได้สร้างแรงบันดาลใจให้ใครหลายคนเชื่อมั่นในพลังของวินัยสำหรับคนทำงานที่มีเป้าหมายในชีวิตไม่ว่าจะเป็นการเลื่อนตำแหน่งคนที่เริ่มทำธุรกิจส่วนตัวหรือคนที่ต้องการพัฒนาตัวเองด้านต่างๆวินัยก็ยังคงเป็นกุญแจดอกสำคัญที่จะพาเราไปถึงจุดหมายการมุ่งมั่นทำงานตรงหน้าให้ดีที่สุดทุกวันตรงต่อเวลารับผิดชอบหน้าที่โดยไม่ต้องมีใครมาคอยกำกับล้วนเป็นรูปธรรมของวินัยในการทำงานเมื่อเราทำสิ่งเหล่านี้สม่ำเสมอผลลัพธ์ที่ได้คือผลงานที่มีประสิทธิภาพมากขึ้นเจ้านายและเพื่อนร่วมงานจะสังเกตเห็นความตั้งใจจริงและความน่าเชื่อถือของเราโอกาสความก้าวหน้าในสายอาชีพก็จะเปิดกว้างออกเหมือนประตูที่ถูกไขด้วยกุญแจแห่งวินัยจนเปิดออกกว้างเราจะพบว่าตัวเองเข้าใกล้เป้าหมายในอาชีพทีละขั้นจากการสั่งสมวินัยทีละเล็กละน้อยในทุกวันการปลดล็อกเป้าหมายด้วยวินัยใน7 วันนั้นทำได้จริงหรือไม่คำตอบขึ้นอยู่กับว่าเราให้คำนิยามการปลดล็อกอย่างไรหากหมายถึงการเปลี่ยนแปลงตัวเองและเริ่มเห็นความก้าวหน้าที่ชัดเจนก็ต้องบอกว่าทำได้จริงแน่นอนเพราะเมื่อเรามีวินัยทำสิ่งใดต่อเนื่องแม้เวลาสั้นเพียง1 สัปดาห์เราจะค้นพบว่าตัวเองสามารถพัฒนาขึ้นได้มากกว่าที่คาดคิดเป้าหมายเล็กๆบางอย่างสามารถสำเร็จได้จริงใน1 สัปดาห์ยกตัวอย่างเช่นการเริ่มต้นออกกำลังกายเป็นประจำหากเรามีวินัยตื่นเช้าออกไปวิ่งทุกวันจนครบ7 วันร่างกายเราจะปรับตัวเริ่มรู้สึกแข็งแรงกระชับกระเฉงนั่นคือการปลดล็อกนิสัยใหม่ที่ดีต่อสุขภาพหรือถ้าเป้าหมายคือการทำงานอดิเรกที่อยากลองทำมานานเช่นเขียนบล็อกหรือวาดภาพถ้าเราบังคับตัวเองให้ลงมือเขียนหรือวาดทุกวันไม่ขาดภายใน1 สัปดาห์เราอาจได้ผลงานชิ้นแรกออกมาสำเร็จนั่นคือการปลดล็อกความคิดสร้างสรรค์และความภูมิใจในตัวเองเมื่อผ่าน7 วันไปแล้วเราจะเห็นว่าประตูบานแรกได้ถูกเปิดออกความกลัวหรือความลังเลใจที่เคยเป็นเหมือนแม่กุญแจล็อกเราไว้ก็เริ่มคลายลงที่เหลือก็เพียงแค่เดินหน้าต่อด้วยวินัยอย่างต่อเนื่องเป้าหมายระยะยาวที่เคยมองว่าไกลเกินเอื้อมก็จะค่อยๆขยับเข้ามาใกล้ในที่สุดแล้วกุญแจสู่วินัยก็คือการลงมือทำอย่างมุ่งมั่นสม่ำเสมอด้วยตัวเราเอง
ไม่มีสิ่งใดมาปลดล็อกความสำเร็จของเราได้หากเราไม่ยอมไขกุญแจนั้นด้วยสองมือของเราเอง วินัยจึงเป็นเสมือนขุมพลังที่ซ่อนอยู่ในตัวเราทุกคนไม่ว่าใครก็ใช้กุญแจดอกนี้ได้ตราบใดที่เรากล้าที่จะลงมือทำดังคำกล่าวที่ว่าระยะทางหมื่นลี้เริ่มต้นที่ก้าวแรกการใช้วินัยทำสิ่งเล็กๆในวันนี้อย่างต่อเนื่องคือก้าวแรกที่สำคัญมากเพราะมันคือการไขกุญแจเปิดประตูไปสู่อนาคตที่ดีกว่าของเราเองเมื่อประตูนั้นถูกเปิดออกเป้าหมายทั้งหลายที่เคยอยู่แค่ความฝันก็จะเริ่มกลายเป็นจริงขึ้นมาทีละก้าวเมื่อมีเป้าหมายทุกเช้าจะเต็มไปด้วยพลังประโยคนี้ไม่ใช่เพียงคำพูดสวยหรูแต่คือความจริงที่สัมผัสได้ด้วยหัวใจเป้าหมายคือแรงดึงดูดที่ปลุกเราขึ้นจากเตียงแม้ในวันที่ฟ้าหม่นหรือแม้ในวันที่ไม่มีใครเห็นคุณค่าในสิ่งที่เราทำการมีเป้าหมายทำให้การตื่นขึ้นในทุกเช้าไม่ใช่เรื่องบังเอิญอีกต่อไปแต่เป็นการเริ่มต้นวันที่มีความหมายเป็นการลุกขึ้นเพื่อเข้าใกล้สิ่งที่เราปรารถนาอย่างลึกซึ้งในใจเป้าหมายไม่ใช่เพียงสิ่งที่อยู่ปลายทางแต่คือพลังที่แผ่ซ่านอยู่ในทุกย่างก้าวของการเดินทางคนที่มีเป้าหมายจะตื่นขึ้นมาเหมือนคนที่มีของสำคัญรออยู่ข้างหน้าดวงตาจะไม่หลับไหลแม้ยังง่วงเพราะข้างในมีความรู้สึกว่าเขากำลังใช้ชีวิตไม่ได้แค่ดำรงอยู่เป้าหมายทำให้หัวใจเรามีจังหวะที่แน่นอนไม่ว่าสิ่งแวดล้อมจะเปลี่ยนไปอย่างไรเป้าหมายที่ชัดเจนจะเป็นเหมือนแสงที่ปลายอุโมงค์เป็นเหมือนเชือกที่คอยดึงเราไม่ให้จมหายไปกับความว่างเปล่าเป้าหมายจะเปลี่ยนคำถามว่าจะทำอะไรดีในวันนี้ให้กลายเป็นวันนี้จะทำอะไรเพื่อเข้าใกล้สิ่งที่ฉันต้องการมากขึ้นเป้าหมายดีต่อชีวิตเราเพราะมันทำให้ทุกอย่างมีทิศทางเหมือนแม่น้ำที่ไหลไปสู่ทะเลไม่ใช่เพียงแอ่งน้ำขังอยู่เฉยๆเมื่อมีเป้าหมายเราจะรู้ว่าเวลาของเรามีคุณค่าเราจะเลือกสิ่งที่ควรทำและละทิ้งสิ่งที่เบี่ยงเบนออกจากเส้นทางเป้าหมายจะช่วยเราตัดสินใจได้ดีขึ้นเราจะไม่ยอมเสียเวลาไปกับเรื่องไร้สาระเพราะเรามองเห็นสิ่งที่เรากำลังเดินไปหาอยู่ข้างหน้าอย่างชัดเจนและเมื่อใจเห็นเส้นทางแล้วร่างกายก็จะเดินตามโดยไม่ลังเลแต่หากไม่มีเป้าหมายชีวิตก็เหมือนล่องลอยอยู่กลางทะเลหมอกทุกเช้าคือการตื่นมาโดยไม่รู้จะไปทางไหนเหมือนคนที่กำลังเดินอยู่ในเมืองที่ไม่รู้จักไม่มีแผนที่ไม่มีจุดหมายไม่มีแม้แต่คำถามว่าจะเดินไปเพื่ออะไรคนเหล่านี้มักจะรู้สึกเบื่อเหนื่อยเหมือนหมดไฟโดยไม่รู้สาเหตุเพราะไม่มีอะไรที่จุดประกายอยู่ในใจไม่มีเป้าหมายให้ไล่ตามไม่มีอะไรที่ทำให้ใจเต้นแรงเมื่อคิดถึงไม่มีอะไรที่อยากตื่นมาทำจริงๆในแต่ละวันการมีเป้าหมายเปลี่ยนภาพลักษณ์ของคนคนหนึ่งอย่างสิ้นเชิงคนที่มีเป้าหมายแม้ไม่ได้ร่ำรวยหรือประสบความสำเร็จแล้วในวันนี้แต่สีหน้าของเขาจะเปล่งประกายเขาจะพูดด้วยความเชื่อมั่นเดินด้วยจังหวะที่หนักแน่นสายตาจะมองไกลไปยังภาพฝันที่อยู่ข้างหน้าไม่ใช่มองแค่เพียงพื้นดินตรงหน้าในขณะที่คนไร้เป้าหมายมักจะนั่งจ้องโทรศัพท์ไปเรื่อยๆเดินวนอยู่กับกิจวัตรเดิมๆพูดถึงแต่ปัญหาเดิมๆเหมือนอยู่ในวงกลมที่ไม่มีวันจบเป้าหมายยังเป็นแหล่งพลังที่ไม่มีวันหมดแม้ในวันที่เราเหนื่อยหรือพลาดเป้าหมายจะคอยเตือนเราว่าเราทำสิ่งนี้ไปเพื่ออะไรเหมือนนักกีฬาที่แม้ล้มในสนามแต่ก็ยังลุกขึ้นได้เพราะรู้ว่ากำลังแข่งขันเพื่อชัยชนะที่มีความหมายกับหัวใจเมื่อมีเป้าหมายเราจะไม่ปล่อยให้ความล้มเหลวชั่วคราวทำให้เราหยุดเดินเราจะไม่ยอมให้คำดูถูกทำให้เราหันหลังกลับเป้าหมายคือภูเขาใหญ่ที่เราต้องการพิชิตและทุกก้าวขึ้นไปย่อมมีค่าแม้จะเป็นเพียงก้าวเล็กๆในแต่ละวันคนที่มีเป้าหมายจะมีชีวิตที่กระตือรือร้นมองโลกด้วยความหวังและพร้อมเผชิญกับอุปสรรคมากกว่าคนทั่วไปเพราะเขาไม่ได้มองแค่ว่าตอนนี้ยากแต่เขามองว่าสิ่งที่อยู่ข้างหน้าคุ้มค่ากับความยากลำบาก
เขาจะลงมือทำแม้ไม่มีแรงเชียร์เขาจะวางแผนแม้ยังไม่เห็นผลเขาจะยิ้มแม้วันนี้จะล้มเพราะเขารู้ว่าการล้ม1 ครั้งคือการเข้าใกล้เป้าหมายมากขึ้นอีก1 ก้าวในทางตรงข้ามคนที่ไม่มีเป้าหมายจะเปราะบางต่อสิ่งรอบข้างเมื่อเจอปัญหาเล็กน้อยก็อาจรู้สึกท้อแท้เพราะไม่มีอะไรคอยยึดเหนี่ยวเมื่อใครพูดอะไรแย่ๆก็รู้สึกหมดคุณค่าเพราะไม่ได้มีเป้าหมายให้ตัวเองภาคภูมิใจเขาอาจใช้ชีวิตเพื่อให้พรุ่งนี้มาถึงแต่ไม่ใช่เพื่อให้พรุ่งนี้ดีกว่าเดิมเป้าหมายคือสิ่งที่แยกคนที่อยู่ไปวันๆออกจากคนที่กำลังเดินทางไปสู่ฝันอย่างชัดเจนที่สุดการจะมีเป้าหมายไม่จำเป็นต้องเริ่มจากสิ่งใหญ่โตเราอาจเริ่มจากคำถามง่ายๆว่าอะไรคือสิ่งที่เรารักอะไรคือสิ่งที่เราทำแล้วรู้สึกมีคุณค่าอะไรคือสิ่งที่เราอยากให้เกิดขึ้นในชีวิตภายในปีข้างหน้าหรือแม้แต่สิ่งใดที่เมื่อเรานึกถึงแล้วใจเต้นแรงสิ่งเหล่านี้คือจุดเริ่มต้นของการค้นหาเป้าหมายการเขียนออกมาการพูดคุยกับตัวเองบ่อยๆหรือการอยู่เงียบๆเพื่อฟังเสียงในใจก็ล้วนเป็นเครื่องมือในการค้นหาเป้าหมายทั้งสิ้นเมื่อเป้าหมายนั้นค่อยๆชัดขึ้นมันจะกลายเป็นพลังที่ดันหลังเราในทุกเช้าทำให้เราตื่นมาพร้อมความตั้งใจใหม่พร้อมคำถามว่าวันนี้จะทำอะไรเพื่อขยับเข้าใกล้เป้าหมายนั้นอีกนิดและพลังนั้นเองจะเปลี่ยนชีวิตธรรมดาให้กลายเป็นชีวิตที่มีทิศทางชีวิตที่มีไฟชีวิตที่มีความหมายเพราะทุกเช้าที่มีเป้าหมายคือการเริ่มต้นใหม่ของการเดินทางที่เต็มไปด้วยแรงขับเคลื่อนภายในที่ไม่มีใครหยิบยื่นให้ได้นอกจากตัวเราเองสุดท้ายนี้หากคุณผู้ฟังทุกท่านชอบเนื้อหาดีๆแบบนี้รบกวนคุณผู้ฟังทุกท่านช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง Inspire Station เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของพวกเราทุกท่านด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ